Hello， 大家 ，Ticket to Heaven 通往天堂的门票第6集最终回。这一集过后，谭朗究竟做了什么样的选择？他和板的感情又将何去何从？一切都将揭晓答案了。此时此刻呢，我觉得无论谭朗最终做什么样的选择都好，我只希望2位少年最终能够长成更好的成年人，获得属于他们应得的幸福。他们真的要逃出去？สงสัยฟ้าตัดไปแล้ว哦，ตรงนั้นน่าจะมีเทียนอยู่นะ我จำไม่ผิด你偷溜进来你们家，那为什么他那个时候打电话到他们家的时候，还可以有他妈妈的留言语音信箱？既然他们家被断电了，还是语音信箱是断电也可以运作？这我不确定。谭朗来到了爸的家，看到了他父母长什么样子，也慢慢了解了他以前是在什么样的环境成长的。เขาคุยอะแต่ตั้งแต่ตอนเด็กๆเนี่ยแม่กูแทนกูว่าบีเลิฟอะตอนเด็กมึงใส่ดิเท่เดียว可是他还要再带这个代表信仰的十字架吗？กูว่าพระเจ้าคงยังไม่ได้ให้อภัยกูเร็วๆเนี่ยกูเหมือนกัน不过说真的，谭朗怎么会不理解基督信仰？在基督信仰里，只要你愿意回头，上帝都会原谅你的，而不是他会气你一段时间这种的。ตอนนี้นะถ้ามึงจะเครียดอะมึงเครียดเรื่องมึงไม่มีเกงในใส่ก่อนดีกว่าดื่มมาไม่ใช่เหรอ你们真的要在这里重新建立生活啊？就ไม่รู้ได้ยังไงว่าใส่ได้ไม่รู้ได้ยังไง调皮哦，板。ช่างมันไปก่อนนะแค่มีมึงอยู่กับกูแค่นั้นก็พอละ私奔是挺浪漫的啊，问题是你们2个17岁要怎么在社会上立足？นี่ภูมิใจนำเสนอไอ้บาสนี่มึงปิ้งหรือมึงเผาขนมปังเนี่ย完蛋了，看来你们以后生活举步维艰哦。ขอบคุณนะเฮ้ย那个时候你帮爸保留了一个，现在他还你一袋。กินบ้างดิ哦，还好谭兰没有让他咬他嘴里那一口。น้องแทนรักอยากฟังเพลงอะไรครับ龙潭ไม่รู้อ่ะมึงเลือกเลยงั้นเดี๋ยววันนี้ดีเจพี่บาสจะเปิดเพลงให้น้องแทนรักฟังนะเมื่อกี้น้องแทนรักคิดถึงเรื่องอะไรอยู่ครับเมื่อกี้กูคิดถึงพ่อแม่กูมั้ง把这样就知道谭来有心事了吼，用这种方式让他说出来。วันนี้เราไปบ้านมึงกันไหม谭来也立刻心领神会，就放心告诉他了。หายไปแล้วแหละไม่น่าพลาดรถรอบบ่ายโมงเลยแทนรักลูกของประชาหรือเปล่า哇，อ๋อ这么多年了，นายเล็กเอง จำเกือบไม่ได้ครับนั่นเล็กวันนี้ครับแล้วได้ไหว้พ่อกับแม่หรือยังยังเลยครับสุสานปิดแล้วงั้นเอาอย่างนี้ดีไหมคืนนี้ไปค้างที่บ้านน้าก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าน้าพามาส่ง啊，阿姨是好人。对阿姨来说，应该破例让他们溜进去探望一下父母，对她来说比较容易。但是她选择不打破原则。阿姨家也是基督教家庭。น้าเองแหละทั้ง2รูปเลย对耶，我才没有意识到，对这种跨性别，其实在基督教的教义里也是违反的吼。应该说，在传统人们的认知里，这是违反教义的。น้าเห็นตั้งแต่ตอนอยู่ในตู้อบ
ตอนเด็กๆร้องไห้เก่งจะตาย แต่พอโตขึ้นก็เงียบหน่อยน้าเป็นเพื่อนกับพ่อแทนรักตั้งแต่สมัยมัธยมนะ 哎呀， เรียนโรงเรียนเดียวกันทาดา อเล็กเคยอยู่บ้านแมกกาลีนด้วยเหรอครับ เคยสิน้าเข้าพร้อมกันตั้งแต่ตอนม .1 เลยนะ 哦，所以阿姨也是从那个地方离开的，去寻求自我的。 ตอนม .6 นะน้ายังเอาผ้าห่มคลุมโปงอ่านหนังสือสอบด้วยกันอยู่เลย 你确定是 K 书吗？没有看其他的东西吗？ คุณพ่อรู้หมดแหละ แต่บางเรื่องก็เลือกที่จะไม่มองน้ารู้ตัวว่าน้าอยากเป็นผู้หญิงตั้งแต่ตอนเด็ก 是吧，谭lạc？其实没必要怕神父失望，神父早就都知道了。 น้ารู้สึกยังไงครับตอนลาออก คิดว่าถ้าออกมาแล้ว พระเจ้าจะยังรักเราอยู่ไหม แต่สุดท้ายน้าก็อยู่ตรงนี้น้ายังสามารถรักพระองค์ได้เหมือนเดิม 阿姨给他们看到了一种可能性哦，选择自己想要的生活样态，并不代表就得放弃信仰。 มาทำนะอาร์ตมาช่วยกันปูที่นอนเร็ว 阿姨已经看出你们两个的关系了。 บาสเนี่ย เพื่อนสนิทเราเหรอ เวลาเราพูดถึงเขา สายตาของเรามันเปลี่ยนไปนะว่านาก็เคยมองใครด้วยสายตาแบบนี้เหมือนกัน 哎呀， นาก็คิดว่า วันหนึ่งเราจะตัดมันออกไปได้ สุดท้ายก็ฝืนไม่ไหว ก็เลยลาออกใช่ไหมครับ นาโทษตัวเองอยู่พักหนึ่ง ว่าน่าจะเข้มแข็งไปมากกว่านี้ แต่พอโตขึ้น ก็ได้รู้ว่าเราก็แค่คนธรรมดา มันยากมากเลยครับนะ ชีวิตก็อย่างนี้แหละ แต่น้าไม่เคยเกลียดตัวเองนะ 嗯， ถึงตอนนี้ก็ยังภูมิใจ ที่เลือกแบบนี้ 阿姨很勇敢，你也一样。一个为了信仰放弃了爱，一个为了爱离开了舒适 ตัวเองไม่ 区。 ต้องคิดตอนนี้ แค่เราซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองก็พอ 唉，无论他走到哪里，神还是看着他们哦。 ตอนเขาพูดถึงพระเจ้าอะเขาดูไม่เศร้า ไม่โกรธ สวรรค์มันก็เป็นอย่างนั้น เพราะว่าข้างบนนั้นจะมีที่ให้เราสองคนไม่ไหว 还是想上天堂吗？想要跟父母重聚？ อ๋อแม่ยังรอรักอยู่บนสวรรค์ปะเนี่ย 小爱， รักนี่ใครวะ ยุ่ง 你现在让板知道这个小名，他以后就要这样叫你了。 ตอนเด็กๆอ่ะ กูแทนตัวเองว่า รักเวลาอยู่กับพ่อแม่ โอ้โหจะรักน่ารัก 就是要展现给你爸爸妈妈看，你们感情很好，放心把你儿子交给我。 มึงจะให้กูแนะนำตัวกับพ่อแม่ว่าไงอะแฟน สุดที่รัก หรือว่าสุดที่รักของรัก พ่อ แม่ นี่ ไอ้บาสนะ นิสัยมันไม่ค่อยดีอ่ะ 是你喜欢的讨厌鬼。 หลังจากนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เดี๋ยวผมดูแลแทนรักเอง อย่างมึงนี่นะจะดูแลกู กูต่างหากที่ต้องดูแลมึงทำกันบ้านให้กูทำ เร็วๆช่วยน้ 哎呀， ช่วยรักอยู่ครับอ้าย 话说阿姨今天带着花束来看哪一位故人呢？ นี่เบอร์โทรของน้าว่างๆก็แวะมาอีกนะ พระคัมภีร์เล่มนี้ เป็นของพ่อแทนรักที่น้าเคยยืมเอาไว้ มันควรกลับไปอยู่กับเรามากกว่า น้าขออวยพรให้พระเจ้าคุ้มครองเราทั้งสองคนนะ เราสามารถรักพระเจ้า และรักตัวเองได้ในเวลาเดียวกัน 嘿， ดินแดนที่เป็นหนึ่งฝันนั้นสวยงามกับชีวิตที่เป็นนิรันดร์ 阿
阿姨真的感觉是在祝福年轻的自己哈，看着这2位晚辈，希望他们过好自己的生活，不要重蹈自己年轻时的遗憾，要活得比他更好。带着爸爸的圣经、爸爸长辈的祝福上路了哈。กูเองก็มีคนสำคัญที่อยากให้มึงเจอ哎， แม่มึงดูไหมวะ กูต้องเรียกแม่มึงว่าอะไรดีวะ ยิ่งเห็นมึงเป็นคิดนะ สบายเลย 现在就还在对于宗教信仰跟神的关系还在挣扎，还在探索，结果现在还是以神的身份在取悦长辈。哦， บาส โรงเรียนเขาพามาทัศนศึกษาที่กรุงเทพไปขอแวะมาหน่อย ป่วยหรือเปล่าลูกหึเดี๋ยวนี้ก็ไข้หวัดใหญ่ระบาดเหมือนกันข้างนอกระบาดไหม 哎呀， ต้องล้างจมูกนะ เอาน้ำเกลือล้างจำได้ไหมที่แม่เคยสอนนะ 妈妈你照顾好自己啦，不用担心你儿子。 นี่แทนรักนะแต่เป็นเพื่อนที่โรงเรียนนะ เพิ่งย้ายมาแล้วลูกแม่ไม่คุ้นหน้าเลย 哎， ใช่ครับ แม่บาส เรียกแม่เฉยๆก็ได้ 像个儿子一样叫妈妈就好。爸甚至没有告诉妈妈他转学到基督教学校了，还要坦来配合一起撒这个善意的谎。 เวลาบาสไปโรงเรียนเขากลับมาเขาก็จะเล่าเรื่องที่โรงเรียนให้แม่ฟังตลอด อาหารไม่อร่อยก็บน่นครูดุก็บ่นเสียดาย 是啊，能够无忧无虑的抱怨那些，恰恰是因为生活幸福啊。 ฟังบาสบ่นแทนแม่ด้วยนะ 反而是现在的坦兰真的是几乎不会抱怨这些了哦，真的是变成熟，但是又心疼 กลั 啊 บ。ไปเรียนหนังสือ นั่นมันตั้งแต่เด็กแล้ว 对呀、感觉好远了哦，那些日子。 ไปก่อนเลย วันก่อนทนายไก่อะเขาก็มาเยี่ยมแม่ เขาบอกว่าตำรวจได้หลักฐานเพิ่มเติมมาอีก เขาก็ไปขุดเรื่องเก่าๆมา อย่างตอนที่เขาทำแม่เข้าโรงพยาบาลรอบก่อน 恕我直言，这些证据调查的也太慢了吧？ จริงๆมันเป็นบาสได้ซ้ำที่เข้าไปอยู่ในนั้นนะไม่ใช่แม่ ให้แม่ได้ทำหน้าที่ของแม่เถอะ 让妈妈赎罪吧。毕竟让当初的把经历那样子的情境，也是因为妈妈她自己坚持着不离婚才导致的。现在妈妈也要为她的错误付出一些代价。 เดี๋ยวบาสสวดให้แม่นะ 反正希望就快到来了。 แม่รักลูกนะ รักมากกว่าพระเจ้าของแม่หรือเปล่า 不要再为了坚持你所谓的教义，那些教义也只是人所解读出来的教义，而牺牲自己和儿子的幸福了。 บาสรักแม่นะ 最重要的还是亲人啊，还是这个你爱的人和爱你的人呢、 ไปเดี๋ยวกูไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ 真的是去到哪里都离不开这信仰的符号哎。跟妈妈和解，跟一切和解了之后，他反而愿意开始尝试拥抱信仰了。爸现在可能也明白了，信仰不是造成他不幸的元凶，人才是，而他们也可以主动的选择幸福啊。坦拉在看着。一个笑容吧，就知道坦兰都看到了。ชีวิตมหาลัยดูสนุกเนี่ยมึงว่าปะ 你们要这么快上大学吗？可能稍微过个1-2年，等生活立足了再说 กูว่า 吧。 นะเรียนมหาลัยไม่ไหวหรอก แต่ถ้าเป็นไปได้กูคิดว่ากูน่าจะเข้าอาชีวะนะเรียนสักปีหนึ่งออกมาทำงานหาตังค์ 那也是个选择啊。ผม
ราะว่ากูอยู่บ้านแมกกาลีนมาตั้งแต่เด็กจนโต ถ้าจะไปเลือกเส้นทางอื่น กูก็คิดไม่ออกเหมือนกัน 他现在好像出家人还俗了哦，一切都要重新适应。 รอบพวกมึง2 คนครับ รอบทุ่มเต็มแล้วเนาะ 导演要来客串了。 เร็วสุดน่าจะเป็นรอบพรุ่งนี้6 โมงเช้าอ่ะ ก็คงต้องหาที่นอนก่อนคืนนี้ ซอยข้างๆตรงเนี้ยมีโรงแรมถูกๆอยู่ แต่ว่าบรรยากาศจะแปลกๆนิดนึงนะ 导演不要乱推荐小孩去奇怪的地方哎，虽然你这部剧拍得很棒，但还是不要呢。天堂哦，让2位出生之徒感受一下什么是天堂。ก็โอเคนะ300 บาทเอง 我觉得这些都是其次，那 LED 灯一直闪真的很烦。哈，你们在干嘛？ อยากลองก็ลอง 哇塞，不习惯哦，不适合你就不要抽啦，真的。 มันดีตรงไหนวะ คนถึงชอบสู้กันนักกันแน่ เห็นพ่อบอกช่วยใครเครียดอ่ะ มึงลองดิ เพื่อจะเบาบ้าง 这个手势太专业了吧？ อยากให้ถึงพรุ่งนี้เลยนะแล้วมึงเอาไงต่อ ไม่รู้เลยว่ะ 看来现在也开始学会走一步算一步了哈，不要过度的为明天忧虑，是不是？哦，啊，就是他看他没有水杯，突然补齐了很多当时的细节。是啊，这份天堂，因为有你在身边，我们一起进了天堂。 นอนแล้วนอนแล้ว เป็นไรนะเป็นไรเนี่ย 哇，红色的灯光亮起，氛围越来越危险。哎，你们真的要？ กูรักมึงไงรัก กูก็รักมึงเหมือนกัน 哇，就不把过程拍得太详细了。但是他们真的进入了天堂。是啊，其实做了这件事情之后，真正意义上违反了信仰所叫他禁止的事情。把它留着吧。首先你也烧不掉它了，它金属做的。再来，它承载的也不代表只是信仰啊，还有你父母的爱，不是吗？你怎么已经衣着完整的准备出门了？等一下，这个笑什么意思？ กว่าจะผ่านมาถึงวันนี้นานมากจริง 时间终于回到现在了，可是刚刚那是什么意思？他最终还是离拔得去，回到教会。สวัสดีครับมาเที่ยวภาคสวัสดีครับคุณพ่อภาค 哇， เรียกภาคก็ได้ 真没想到故人都还在，而且还进化了。 ทางรุ่นเรานี่เหลือเขาอีกแค่คนเดียว ไม่ใช่เหลือแค่1 คน เหลือตั้ง1 คนต่างหาก คนที่เขาจะเดินออกไปก่อน ก็ไม่ผิดหรอก 嗯，
所以那个人应该是公德对吧？那个时候老师，也就是现在的这位神父，还猜有可能有5个人，结果最后剩1个，只有1个坚持到最后。 ไม่มีคำว่าชีวิตที่ถูกต้องนะบาสทุกชีวิตก็ล้วนมีเส้นทางเป็นของตัวเอง แล้วเรา2 คนเป็นยังไงกันบ้าง 所以他没有离他而去啦。但是他们2个有没有走那么多年？哟，手指上戴着婚戒。 ผมมีเรื่องอยากสารภาพอะ 孩子回来了。 ลูกทำผิดครับ ผิดกับผู้มีพระคุณทำผิดกับพระเจ้าหักหลังทุกคน ที่เคยไว้ใจลูก 这是他啦，藏在内心里这么多年的话吧，他一直想要找个机会回到这边，见见故人，告诉他们对不起。 พระเจ้ายังรอลูกอยู่บนสวรรค์พ่อแม่ของลูกยังรอลูกอยู่บนสวรรค์นะ คุณพ่อจำผมได้ 所以当年他们从饭店出发，坦拉就是回来告诉神父他要离开了。 ไม่เป็นไร 哎呦，这么多年挂念在心里的心事，今天总算是和解了。 ไม่เป็นไร 但是其实大家早就都原谅他了，是他自己还放不下。 ลูกแบบรักเรื่องนี้มันนานพอแล้วลูกไม่จำเป็นจะต้องแบกมันไปตลอดชีวิตนะ 过了那么多年，还是像个孩子一样哈。无论几岁，都还是像个小孩一样抱着神父。现在轮到他们坐在来宾席，看着新一代的晚辈。哎呦，你们2个居然还有走到最后，哇，这么多年，不知道有没有结婚？哎，我就知 ตอนที่พ่อ 道。 ยังเรียนอยู่ มีหลายเหตุการณ์ที่ทำให้พ่อได้รู้ ความเชื่อ ความหวัง และความรัก 不简单啊，公仔，你也走到这一天了，坚持下来 ซึ่ง 了。 ความรัก ยิ่งใหญ่ที่สุด 啊，爸爸妈妈骄傲吧。又走到这幅画前面的。 เมื่อกี้ไปเจอพ่อภาคมาเราถามเรา2 คนด้วยต่อเขาไปว่าพาเขาไปลำบากครับทำงานปีเลยกว่าจะได้เรียนมหาลัย 我就说吧， เรียนไปด้วยทำงานไปด้วย แต่เราไม่เคยปล่อยมือจากกันเลยตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ คือพยายามจะสะบัดแล้วอะ แต่สะบัดไม่หลุดจริง 你跟他离婚呐、啊？ ใครนะบอกผมว่าไม่ว่ากูจะอยู่ไหน แค่มีมึงอยู่ข้างๆก็พอ 不管到几岁都要还继续互亏。好啦，你们走到天堂去了，这是属于你们的天堂，也许不是宗教信仰的天堂。 ตอนนั้นที่กูร้องมึงบ่อยๆเนี่ยตอนนั้นกูคิดว่าถ้าพระเจ้ามีจริงเขาคงไม่สนใจกูเท่าไหร่หรอกมั้งพอมาตอนนี้ลองคิดดูอีกทีหนึ่งอะรู้สึกว่าไม่ว่ากูจะทำอะไรพระองค์ไม่เคยหายไปในชีวิตกูเลย ๆ กูเคยคิดว่า พอเจอมึงแล้วเนี่ย กูต้องเลือกทั้งที่จริงอ่ะ กูไม่ต้องเลือกเลย สวัสดีครับ คุณพ่อของเด็ก กวนตัวเนี่ย 到几岁还是一样幼 คงเรียน 稚？ เหมือนเดิมก็ได้ จะมาบอกว่า ขอบคุณนะ ที่ยังจำเทปแรกเราได้ เพื่อนเรามีไม่เยอะอะใครพูดอะไรไว้ เราก็จำได้หมดแหละ พูดกูมึงไหมเดี๋ยวจะสบายใจขึ้น ถ้าจะเก่งขนาดเนี้ย เห็นแล้วสงสาร โอเค โอเค ผมรอ 对啊，我也觉得好像有点早哦，这个年纪长白头发，这些年来修道的路很孤单，很辛苦啊。个人有个人的选择啦，但都还是好朋友。
ผมยินดีด้วยนะครับ คุณพ่อคงเดช ลูกแทนรัก如果龚德不是这种执着的性格，他可能不会坚持到这里。这些年来，他应该也慢慢沉淀出智慧了，要把他的执着用在对的地方，有些地方就不要太执着。 รักตัวเองให้มากนะแล้วถ้ามีโอกาสก็กลับมาเยี่ยมพ่อบ้าง 他这样子抱抱耸肩，把背拱起来，把头埋进去的样子，真的好像小孩哦。ถ้าเราได้บวชเทศแรกของมึงจะเทศเรื่องอะไรวะ กูอยากเทศเรื่องความรัก ความเชื่อ ความหวังจากคัมภีร์โครินธ์ 所以坦拉，你为什么没有跟着把着车子一起来？害我们前面猜了好久，你们到底有没有走下去？ มนุษย์ปราศจากความเชื่อได้ มนุษย์ปราศจากความหวังได้ แต่มนุษย์ปราศจากความรักไม่ได้ 大家现在都在自己的岗位、自己的生活里过得挺好的。 แม้ไม่มีความหวัง แต่หากมนุษย์รักมากพอ มนุษย์จะหวัง 你们两个生小孩了？ ความรักของพระเจ้า คือทุกสิ่งทุกอย่าง 阿姨也还活得很 คือค 好 วาม。รักในตนเอง เพราะทุกสิ่ง พระองค์รวมสร้างไว้ 妈妈看起来现在过得挺好的，虽然可能有点孤单吧。爸，记得跟坦拉常常回去看妈妈呢。珍惜身边的这些你最爱的爱人与亲人呐、可不要再留下什么遗憾了。是啊，他们的人生路还在继续，前方一定还有妖魔鬼怪，但是无论如何都要用爱去克服啦。不要跟我说彩蛋是什么 sponsor 什么置入哦。 เหนื่อยไหมมึงวันนี้ วันนี้มีน้องๆลาออก2 คนนะเหนื่อยกว่าปกติเยอะเลย บาส เหนื่อยที่สุดเลย ไป 刚刚的镜头好可爱哦，是坦然的主观视角看着板着趴在他腿上。哎呦， ทีเดียวนะรัก 撒娇的时候就叫他小爱。 สงสัยมึงจะชอบสร้อยเส้นนี้มากนะใส่ทุกวันเลย กูเปลี่ยนจากเป็นเลิฟของแม่ เป็นเป็นเลิฟของพระเจ้า 好啦，这条项链就代表爱传承下来了嘛，那当然是要不离身呢、 ต้องคงบาดอยู่แล้วครับ 还没洗澡哦，还没洗澡，不要冲动。 แบบนี้กูมีกำลังใจไปอาบน้ำเลยไปอาบน้ำกัน 赶快洗澡，等一下要做开心的事情了。 เดี๋ยวอาบน้ำเสร็จแล้วมาจูบต่อเลย 哎呀， ไม่อยากอาบแล้วอยากอยู่นี่ว่ะ 你才刚脱了上衣就冲出来哦，哦，怎么甜成这样啦？当年的乐谱你们把它拿回来了。往后的人生，他们都没有再错过彼此了。究竟什么是爱？这个答案没有一个标准的正解，每个人的答案都不一样，甚至可能都没有一个可以用文字描述出来的方式吧。但是我们都努力在我们的人生里实践着我们所相信的爱，就像这一集最后的大团圆呐，无论是巴还是坦拉，无论是公德还是神父、老师 ，Cherry 和她的丈夫、巴的妈妈，还有一切的一切所有登场过的人物，
大家的人生也许都有各自的不完美，各自的缺憾，但是我们都同样着努力的把自己的人生活成最幸福的模样，用自己的生命去感染更多人，带给其他人幸福。我想这就是我们作为一个渺小的人所能给予的最大的爱了。本剧的剧名 Ticket to Heaven 通往天堂的门票，对应的就是他们教会的那幅画。在通往天堂的路上，有很多的洪水猛兽，有很多的妖魔鬼怪，等着随时随地要把你吞噬殆尽。我们的人生路上，虽然他们并不是真的以妖怪的形式出现在我们面前，但是确实有很多事情在阻挠我们获得最终的幸福。对过去青少年时的班来说，是怨恨，是对父母的怨恨，还有对周围那些歧视他同性恋的怨恨。而对Tanak来说，可能就是在这个信仰里人为解读出来的那些条条框框，认为他必须要待在信仰里面继续走修道这条路的这些。没错，这些路没有不对，也许对其他人，像是对公德来说，这就是一条正确的路，但是对Tanak来说，这就是阻挠他走向天堂的那一只野兽。所以这部剧想传达的，并不是想要批判什么信仰，并不是想说这个宗教里面说的爱就是错的，而是这个世间的爱有百般种，而每个人都应该要努力的去寻找自己的答案。其中路上一定会有很多的阻碍，一定会有很多的杂音，但是这些都不能代表自己去寻求自己的正确答案。所以孩子们，勇敢的放下那些世俗的评价、世俗的眼光，去寻求自己内心真正的渴望。我想真正的天堂也在前方等着你了。行了，这一集就看到这边吧。谢谢这部剧，谢谢 P.O.F 导演，谢谢剧4又带来了一部这么棒的作品。最后就祝福你我都能找到属于自己心中的天堂。我们下次见，拜拜。อรุณสวัสดิ์นะดื้อนี่เธอดื้อกับหมอทุกใบ 坤弟，你怎么突然这边我在感动呢？哎，话说，其实我今年年初的时候录了3集的 MeNT 的 reaction， 后来还在犹豫要不要继续拍下去。对，因为我还在犹豫，所以我后面都还没有看呢。顺便做个调查吧，有人想看的话我就发出来，因为泰剧的观看数实在是有点低哈。如果没那么多人想看，我就实在是不是那么想要花心力去做影片了。虽然我在这边调查可能效果也不是很好啦，因为我觉得 Ticket to Heaven 这个系列可能收视率也不是那么好哈。